มหาการอุบาสกกำลังบุญไม่เพียงพอหยุดยั้งผลของกรรมชั่วครั้งอดีตการข้าราชการคนหนึ่งของพระเจ้ากรุงพาราณสีปฏิบัติหน้าที่เป็นหัวหน้าคุ้มครองป้องกันภัยให้ประชาชนผู้จะสัญจรผ่านเส้นทางป่าที่มีภัยจากพวกโจรซึ่งผู้ที่จะผ่านเส้นทางนี้จะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมตามที่ราชการตั้งไว้ต่อมาชายหนุ่มคนหนึ่งเดินทางพร้อมด้วยพาหนะเกวียนมากับภรรยาสาวสวยจำเป็นต้องผ่านดงป่าแห่งนี้หยุดเกวียนที่ด่านตรวจแล้วในเวลาใกล้ค่ำนายราชภัฏได้เห็นภรรยาของหนุ่มแล้วเกิดความรู้สึกรักและความเสน่หาขึ้นมาทันทีชายหนุ่มกล่าวความประสงค์ว่านายท่านโปรดช่วยคุ้มครองให้พวกเราผ่านพ้นดงแห่งนี้ด้วยเถิดนายราชภัฏอยากได้หญิงสาวมาเป็นภรรยาของตนเองจึงออกอุบายว่าตอนนี้ใกล้มืดค่ำแล้วพวกท่านจงนอนค้างแรมที่เรือนของเราก่อนเถิดพรุ่งนี้เช้าค่อยเดินทางเราจะคุ้มครองให้ชายหนุ่มต้องการรีบเดินทางจึงวิงวอนว่านายท่านตอนนี้ยังไม่มืดค่ำยังมีเวลาได้โปรดนำพวกเราไปในเวลานี้เถิดนายราชภัฏก็ยังยืนยันว่าเอาอย่างนี้นะอย่าเพิ่งเดินทางเลยรอเช้าดีกว่าเราจะให้คนจัดที่พักและอาหารให้พวกท่านที่เรือนของเรานะชายหนุ่มและภรรยาแม้จะไม่เต็มใจที่ต้องนอนค้างแรมแต่ก็ไม่อาจขัดใจของคนทางการได้เลยจำต้องเข้าพักแรมในเรือนของนายราชภัฏนั้นส่วนนายราชภัฏก็คิดร้ายวางแผนจะโยนความผิดให้ชายหนุ่มโดยจะแอบเอาเครื่องประดับแก้วมณีก้อนหนึ่งของตนไปซุกซ่อนไว้ในยานของพวกเขาตอนดึกสงัดเมื่อได้เวลาเขาก็เปลี่ยนชุดทำตัวเป็นโจรเข้าไปในบ้านสักพักก็ส่งเสียงร้องโวยวายว่ามีโจรเข้าบ้านแล้ววิ่งออกไปนอกบ้านรีบเปลี่ยนชุดแล้วแอบกลับเข้ามาในบ้านแสดงท่าทีตกใจอยู่ในมุมหนึ่งของบ้านแล้วสั่งให้คนในเรือนสำรวจทรัพย์สินในบ้านก็พบว่าแก้วมณีหายไปจึงสั่งให้ปิดล้อมบ้านไว้แล้วเริ่มตรวจค้นทุกคนในบ้านจากนั้นไปค้นในเกวียนน้อยของชายหนุ่มนั้นก็พบแก้วมณีดังกล่าวชายหนุ่มถูกกล่าวหาว่าเป็นโจรขโมยแก้วมณีนายราชภัฏผู้ตกอยู่ในอำนาจราคะแสดงทีท่าโกรธเอาจริงเอาจังว่าเหล่านี้เป็นถึงหัวหน้าด่านเชื้อเชิญเจ้าเข้ามาพักกินนอนในบ้านเจ้ายังมาขโมยทรัพย์ของเราพวกเจ้าจงช่วยกันทุบตีอ้ายคนนี้ให้ตายเลยคนของเขาช่วยกันลุมทุบตีชายหนุ่มจนทนไม่ไหวถึงแก่ความตายจากนั้นนำศพไปทิ้งแล้วได้หญิงนั้นมาเป็นภรรยาสมดังใจนายราชภัฏดำรงอยู่ตามอายุขัยตายแล้วเกิดในอเวจีนรกถูกนายนิรยบาลทุบตีตายอยู่100 อัตภาพครั้งสมัยพุทธกาลอดีตนายราชภัฏได้มาเกิดเป็นชาวสาวัตถีบิดามารดาตั้งชื่อให้ว่ามหาการเมื่อเจริญวัยแล้วเขาเป็นพุทธมามกะฟังธรรมแล้วบรรลุโสดาปัตติผล
เป็นพระอริยโสดาบันเขาเป็นอุบาสกผู้มีศรัทธาที่มั่นคงรักษาอุโบสถเดือน8 วันเมื่อถึงวันที่รักษาอุโบสถเขาจะค้างแรมฟังธรรมอยู่ในพระวิหารเชตวันตลอดคืนถึงรุ่งเช้าในคืนที่เขารักษาอุโบสถคราวหนึ่งขณะนั่งฟังธรรมอยู่ในพระวิหารนั้นตอนใกล้รุ่งพวกโจรได้แอบเข้าไปขโมยของในเรือนหลังหนึ่งขณะรวบรวมทรัพย์ใส่ถุงผ้าแล้วกำลังจะหนีเจ้าของบ้านตื่นขึ้นมาเห็นจึงตะโกนร้องบอกให้คนในเรือนและเพื่อนบ้านช่วยกันวิ่งไล่ติดตามโจรพระอาทิตย์ถอแสงแล้วมหาการอุบาสกเดินออกจากพระวิหารจะกลับบ้านได้แวะล้างหน้าที่สาโบกรณีหน้าวัดขณะที่เขากำลังก้มเงยอยู่ที่ริมสระนั้นโจรคนนั้นวิ่งเข้ามาทางที่เขายืนอยู่พอดีเมื่อเห็นจวนตัวแล้วจึงทิ้งถุงใส่ทรัพย์ไว้ใกล้ๆเขาพวกเจ้าของทรัพย์และเพื่อนบ้านวิ่งไล่ติดตามโจรมาเห็นถุงผ้าเปิดออกดูก็พบว่าเป็นทรัพย์สินของตนจึงช่วยกันจับกุมมหาการอุบาสกกล่าวหาเขาว่าแกเป็นพวกโจรที่เข้าไปขโมยของแล้วแทรกมาฟังธรรมในวัดเดินออกมาล้างหน้าที่นี่ใช่ไหมล่ะพวกเขาไม่ได้สอบสวนไม่ได้ให้เขาได้พูดอะไรลงมือช่วยกันทุบตีจนตายแล้วทิ้งศพไว้ตรงนั้นภิกษุและสามเณรทั้งหลายถือหม้อน้ำออกมาจากพระวิหารจะมาตักน้ำได้พบศพแล้วจำได้ว่าเป็นมหาการอุบาสกก็พูดกันว่าท่านมหาการอุบาสกอยู่ฟังธรรมในวิหารทั้งคืนออกมาแล้วถูกฆ่าตายคนดีๆไม่น่าจะถูกฆ่าตายอย่างนี้เลยต่อมาพวกญาติๆก็นำศพเขาไปภิกษุและสามเณรตักน้ำแล้วกลับมายังพระวิหารแล้วกราบทูลให้พระศาสดาทรงทราบเรื่องพระพุทธเจ้าตรัสว่าภิกษุทั้งหลายท่านมหาการอุบาสกในอัตภาพนี้ไม่ควรตายอย่างนี้เลยแต่เขาตายตามสมควรแก่อกุศลกรรมที่เขาทำไว้ในการก่อนแล้วจากนั้นตัดเล่าเรื่องสมัยที่เขาเป็นนายราชภัฏจบแล้วตัดพระคาถาว่าบาปที่ตนเองทำไว้เกิดในตนมีตนเป็นแดนเกิดย่อมทำลายคนผู้มีปัญญาสามเหมือนเพชรที่เกิดจากหินทำลายแก้วมณีที่เกิดจากหินฉะนั้น